สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สุดเศร้ากองทัพเรือสูญเสียวีรบุรุษกล้าจากอุบัติเหตุเตรียมอาวุธที่ชายแดนเช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2568 พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์รองโฆษกกองทัพเรือแถลงยืนยันว่าเรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์นายทหารสังกัดกองทัพเรือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเหตุเกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ขณะเรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์เตรียมอาวุธในพื้นที่ปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชาและประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซึ่งกองทัพเรือได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ